ันที่เราถึงจะได้หยุดเนาะเราทำงานนักหนักที่กรุงเทพอ่ะใช่คราวนี้เนี่ยถือว่าพักผ่อนเต็มที่ที่น่านเลยเนาะนี่วันนี้ปั่นจักรยานมาที่เถียงนานมีความสุขแต่เหนื่อยอ่ะเหนื่อยมากเมื่อวานตอนเย็นนะปั่นจักรยานโอ้โหใช้พลังงานมากเลย อยู่ที่นะได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ทานอาหารที่ดีๆมีประโยชน์ใช่แล้วก็พอทานอาหารที่ดีแล้วก็มีพวกน้ำผลไม้นี่วันนี้เนี่ยเพื่อนเลือกน้ำผลไม้อะไรดอยคำดอยคำเป็นผลิตภัณฑ์โครงการหลวงเราเลือกน้ำสตรอเบอรี่ 100% จากธรรมชาติของแอลินทำอะไรเอ่ยของเราเนี่ยน้ำฝรั่งน้ำฝรั่งลองชิมแล้วรสชาติเป็นไงบ้างเหมือนแบบกินฝรั่งสดๆตรงนี้เลยอ่ะเหมือนเอาฝรั่งมาบีบคั้นอยู่ตรงนี้เอาฝรั่งมาบีบคั้นหัวใจอร่อยจริงๆอร่อยคือมันสดชื่นมากรสชาติคือแบบฝรั่งแท้ใช่ไหมนี่ฝรั่งแท้น้ำฝรั่งจริงๆด้วยอ่ะน้ำฝรั่ง 100% จากธรรมชาติไม่ใช่ฝรั่งแบบคอนเซนเทรตไงเลิศอ่ะเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นน้ำสตรอเบอรี่นะครับคืออย่างสตรอเบอรี่ของโครงการหลวงก็จะมีพันธุ์ที่นำมาทำน้ำสตรอเบอรี่ด้วยนะพันธุ์เฉพาะหรอใช่พันธุ์เฉพาะแล้วก็ที่สำคัญคือเราเหมือนได้ดื่มน้ำสตรอเบอรี่ทั้งปีเลยโดยดื่มในบรรยากาศตรงเนี้ยขอลองหน่อยจิลองใช่ไหมโอเคของเรากินน้ำทุ่งข้าวอย่างเงี้ยดูแล้วเราจะดื่มน้ำผลไม้ดอยคำในท่ามกลางทุ่งข้าวเนี่ยมันไม่มีอีกแล้วอ่ะ ใช่ไหมสวรรค์ชัดๆสวรรค์ชัดๆสวรรค์จริงๆโอ้โหสุดยอดเลยยิ่งได้มาอยู่กับเพื่อนรักอย่างเงี้ยใช่มีความสุขคือไม่ต้องมีอะไรมากๆเลยไม่ต้องมีไวน์แก้วแพงๆหลายพันไม่ต้องมีแสงสีไม่ต้องมีค่าเปิดขวดเพื่อนสุดยอดได้กินน้ำที่สดชื่นมีประโยชน์แล้วก็ได้มองธรรมชาติสวยๆดูสิมองไปสุดลูกหูลูกตาเห็นไหมมีบ้านที่อยู่ไกลๆแล้วก็มีภูเขาเมื่อกี้ก็มีภาพที่กำลังตกดินมีแสงสีแดงโอ้โหดูแล้วอลามเห็นพระธาตุแจ้งโอ้โหสวยมากและนี่ดูสิเนี่ยข้างๆนี่มีอะไรรู้ไหมดอกไม้ดอกหญ้าดอกไม้ริมทางซึ่งหาไม่เจอแล้วในกรุงเทพอ่ะใช่แล้วยิ่งมานั่งอยู่ตามอะไรอ่ะคือเถียงนาเถียงนาแล้วก็บรรยากาศปาร์ตี้ริมสวนเนี่ยคือมีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้นะคือคุณมีเงินแต่คุณไม่มีเวลาไม่จัดสรรเวลาให้กับชีวิตตัวเองมันก็คงไม่ได้เจออย่างเงี้ยเนาะถูกมันเป็นความสุขที่ถูกที่สุดเลยคุณผู้ชมเป็นความสุขอยากจะชวนมากเลยอยากจะชวนทุกท่านมาเที่ยวน่านกันเนาะใช่มาเที่ยวน่านเถอะนะคะเพราะว่ามันเหมือนเราหยุดเวลาอาจจะไม่หยุดแต่เป็นเวลาที่เดินช้าๆแล้วก็มองธรรมชาติไปอิ่มเอิบไปนะคะแล้วก็เอามันเป็นพลังกลับไปทำงานต่อที่กรุงเทพนะคะเชิญชวนมาเที่ยวน่านกันแล้วก็ดื่มดอยคำดื่มดอยคำ ดอยคำอยู่คู่คุณที่น่านนะคะใช่ใช่